ดีครับพี่ช่างเบนนะครับโครงการก่อสร้างต่างๆไม่ว่าจะเป็นโครงการก่อสร้างขนาดเล็กอย่างเช่นบ้านพักอาศัยหรือโครงการอาคารขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นโครงการระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานเช่นถนนสะพานหรือโครงการก่อสร้างระบบคมนาคมเช่นท่าเรือแล้วก็ระบบชลประทานอย่างเช่นประตูระบายน้ำหรือเขื่อนโครงการเหล่านี้จะมีกิจกรรมที่จะต้องดำเนินการหลายกิจกรรมนะครับตามลำดับขั้นของการทำงานตามช่วงเวลาไทม์ไลน์ตลอดระยะเวลาการก่อสร้างซึ่งในส่วนของการก่อสร้างจะต้องมีการวางแผนจัดการวัสดุคนงานแล้วก็เครื่องจักรตลอดระยะเวลาการก่อสร้างทั้งนี้เพื่อให้โครงการก่อสร้างนั้นเป็นไปตามรูปแบบของสัญญาทำงานแล้วได้คุณภาพส่งงานครบทันตามกำหนดระยะเวลาอยู่ในงบประมาณแล้วก็มีกำไรในส่วนของเครื่องมือที่จะนำมาใช้ในการควบคุมและติดตามเราเรียกว่าการวางแผนงานก่อสร้างนะครับโดยเครื่องมือเราจะเรียกว่าแผนปฏิบัติงานเดี๋ยวพี่เบนจะสอนการทำแผนปฏิบัติการในลักษณะของบาร์ชาร์ตกับ S curve แผนปฏิบัติงานแบบบาร์ชาร์ต S curve เป็นแผนปฏิบัติงานที่ได้รับความนิยมนะครับเนื่องจากสามารถใช้ในการควบคุมติดตามโครงการก่อสร้างและงานก่อสร้างได้ง่ายนะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้าใจกันได้ทุกระดับนะครับในส่วนของแผนงานก่อสร้างแบบบาร์ชาร์ต and S curve จะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับก็คือส่วนที่1ส่วนบาร์ชาร์ตส่วนของบาร์ชาร์ตเนี่ยจะแสดงวันเริ่มต้นกับวันสิ้นสุดนะครับของกิจกรรมไปตามไทม์ไลน์ในระหว่างการก่อสร้างตลอดระยะเวลาการก่อสร้างของโครงการส่วนที่2ก็คือจะส่วนของ S curve S curve จะแสดงผลงานในแต่ละเดือนและแสดงผลงานสะสมนะครับรวมถึงเราสามารถที่จะทำให้เป็นแผนของการเบิกเงินและผลของการเบิกเงินในแต่ละเดือนจะเริ่มต้นจากการเตรียมเทมเพลตนะครับหรือตารางรูปแบบหรือแบบฟอร์มที่ยังไม่มีการใส่เนื้อหาหรือข้อมูลหรือกรอกข้อมูลใดๆลงไปนะฮะซึ่งลักษณะตารางโดยทั่วไปตามประสบการณ์ของพี่เบนเนี่ยจะมีลักษณะของเทมเพลตเป็นไปตามลักษณะที่แสดงอยู่ในคลิปตอนนี้นะครับขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนของการกรอกข้อมูลรายละเอียดเข้าไปองค์ประกอบหรือรายการที่ต้องแสดงในแผนปฏิบัติงานมี5องค์ประกอบดังต่อไปนี้นะครับองค์ประกอบที่1ก็คืองานที่ต้องทำหรือกิจกรรมที่ต้องทำนะครับโดยพี่เบนขอยกตัวอย่างง่ายๆจากงานก่อสร้างบ้านพักอาศัยชั้นเดียวนะครับซึ่งจะมีกิจกรรมอยู่หลายกิจกรรมนะครับเรียงตามลำดับขั้นตอนการทำงานดังต่อไปนี้นะครับ 1. งานตอกเสาเข็ม 2. งานฐานรากคอนกรีตเสริมเหล็ก 3. งานโครงสร้างคานคอดินพื้นและเสา 4. งานผนัง 5. งานระบบสุขาภิบาล 6. งานหลังคา 7. งานระบบไฟฟ้า 8. งานฝ้าเพดาน 9. งานทาสีภายใน 10. งานปูกระเบื้องห้องน้ำ 11. งานทาสีภายนอก 12. งานติดตั้งสุขภัณฑ์และสุดท้ายข้อที่ 13 นะครับงานติดตั้งประตูหน้าต่างนะครับเราก็จะมีการกรอกกิจกรรมที่ต้องดำเนินการตามลำดับขั้นตอนของการทำงานเมื่อกรอกงานที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับองค์ประกอบที่2ที่จะต้องกรอกก็คือ workload นะครับได้แก่ปริมาณงานที่ต้องทำให้เสร็จและงบประมาณที่เราจะต้องจ่ายในแต่ละงานหรือในแต่ละกิจกรรมโดยเราก็ไม่ควรจะใช้เงินเกินจากงบประมาณที่เรามีอยู่นะครับโดยจะต้องให้น้ำหนักของแต่ละกิจกรรมเป็นเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับกิจกรรมที่ต้องดำเนินการทั้งโครงการและจะต้องแล้วเสร็จตามระยะเวลาที่ถูกกำหนดโดยปริมาณงานจะได้จากการถอดแบบและราคางานในแต่ละกิจกรรมที่เป็นแสดงไว้ในส่วนของหัวใจการทำงานทางวิศวกรรมนะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยหัวใจห้องซ้ายที่เป็นเรื่องของแบบเวลาแล้วก็อัตราการทำงานตัวหัวใจห้องซ้ายเนี่ยจะเอามาใช้ประโยชน์ในส่วนของการทำบาร์ชาร์ตกับ S curve นะครับส่วนหัวใจห้องขวาก็คือการบริหารทรัพยากร 5M นะครับเดี๋ยววันหลังถ้ามีเวลานะครับจะได้สอนในเรื่องของหัวใจการทำงานทางวิศวกรรมหัวใจของวิศวกรทางซ้ายหัวใจของวิศวกรห้องขวานะครับให้น้องๆได้ทราบนะครับจากนั้นก็จะเป็นองค์ประกอบที่3นะครับเราจะต้องกำหนดผู้รับผิดชอบในแต่ละกิจกรรมนะครับผู้บริหารโครงการจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเลือกผู้ที่มีประสบการณ์เชี่ยวชาญในงานก่อสร้างในแต่ละกิจกรรมเพื่อไปควบคุมการทำงานโดยหลักการคร่าวๆที่จะต้องมอบหมายให้แต่ละคนก็คือไปหาวิธีการทำงานที่ดีที่สุดสามารถดำเนินการได้จริง
ก่อสร้างให้เสร็จเร็วที่สุดถูกต้องตามรูปแบบและข้อกำหนด และจะต้องอยู่ในงบประมาณที่วางไว้นะครับอันนี้คือหน้าที่ของแต่ละคนที่จะต้องไปจัดการในแต่ละกิจกรรมจากตัวอย่างจะเห็นว่าจะมีการจัดให้มีผู้รับผิดชอบแยกออกตามประเภทของงานได้แก่ งานตอกเสาเข็มมอบหมายให้มีผู้รับผิดชอบ1คนงานฐานรากและงานโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กอีก1คนงานสถาปัตยกรรม1คนงานระบบสุขาภิบาลและงานไฟฟ้าอีกอย่างละ1คนและสุดท้ายก็เป็นพวกงานติดตั้งอุปกรณ์ประตูหน้าต่างหรือในส่วนของสุขภัณฑ์นะครับที่ต้องมีความชำนาญเป็นพิเศษนะครับอีก1คนองค์ประกอบในส่วนที่4นะครับก็คือวันเริ่มต้นแล้วก็วันสิ้นสุดของแต่ละงานเราจะต้องมีการประมาณปริมาณงานที่ทำได้ลงไปในแต่ละช่วงเวลาซึ่งจะต้องมีการกระจายปริมาณงานที่ทำลงไปเป็นเปอร์เซ็นต์ในแต่ละอาทิตย์ในแต่ละเดือนลงไปด้วยนะครับเช่นตามตัวอย่างจะได้มีการระบุให้มีการขนส่งเสาเข็มนะครับตั้งแต่เริ่มโครงการก็คือวันที่1มีนาคม2564ในอาทิตย์แรกจากนั้นจะมีการวางแผนเริ่มการตอกเสาเข็มในวันที่8นะครับหรืออาทิตย์ที่2และอาทิตย์ที่3ก็จะต้องดำเนินการให้จบอาทิตย์ที่4ก็จะเริ่มงานสกัดเสาเข็มนะครับรวมระยะเวลาของงานเสาเข็มทั้งสิ้น31วันนะครับหรือใน1เดือนแรกของระยะเวลาทั้งหมด6เดือนเริ่มตั้งแต่วันที่1มีนาคมแล้วเสร็จวันที่31มีนาคมนะครับก็จะเห็นว่าในส่วนของบาร์ชาร์ตในกิจกรรมแรกจะต้องใส่ให้มีช่วงเวลาเริ่มต้นก็คือวันที่1มีนาคมและสิ้นสุดนะครับ31มีนาคมโดยมีช่วงเวลาการก่อสร้างทั้งหมด31วันต้องใส่แถบช่วงเวลาอย่างนี้นะครับให้ชัดเจนนะครับถึงจะเรียกว่าเป็นบาร์ชาร์ตในแต่ละกิจกรรมในแต่ละทัสแล้วก็จะต้องมีการกำหนดอัตราการทำงานที่เหมาะสมและสามารถทำได้จริงในแต่ละกิจกรรมด้วยนะครับองค์ประกอบที่5การตรวจเช็คความสำคัญและการเชื่อมโยงกันของแต่ละกิจกรรมนะครับถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการทำแผนงานก่อสร้างเลยเนื่องจากเป็นการตรวจสอบความเป็นไปได้ของการทำงานในแต่ละกิจกรรมโดยการกำหนดทรัพยากรได้แก่วัสดุเครื่องจักรบุคลากรลงไปในแต่ละกิจกรรมแล้วเราก็จะต้องตรวจสอบอัตราการทำงานตรวจสอบลำดับการทำงานตรวจสอบความสัมพันธ์ของแต่ละทัสก์ของแต่ละบาร์ชาร์ตนะครับให้มันสอดคล้องสามารถที่จะทำงานได้จริงพี่เบนจะยกตัวอย่างการตรวจเช็คความสัมพันธ์และการเชื่อมโยงของแต่ละกิจกรรมรวมถึงการใส่อัตราการทำงานและเปอร์เซ็นต์ของการทำงานในแต่ละกิจกรรมดังนี้นะครับกิจกรรมที่1งานตอกเสาเข็มซึ่งจะเห็นว่ามีกิจกรรมย่อยๆได้แก่งานขนย้ายเสาเข็มในสัปดาห์แรกงานตอกเสาเข็มในสัปดาห์ที่2และสัปดาห์ที่3จากนั้นก็จะเป็นงานสกัดเสาเข็มในสัปดาห์ที่4นะครับโดยพี่เบนวางแผนไว้ทั้งหมดว่าจะต้องให้แล้วเสร็จภายใน1เดือนจากนั้นก็จะต้องมาวางแผนกำหนดวันเริ่มของกิจกรรมที่2หรืองานฐานรากคอนกรีตเสริมเหล็กโดยพี่เบนวางแผนไว้ว่าเมื่อตอกเสาเข็มเสร็จแล้วหน้างานก็จะมีความปลอดภัยนะครับก็จะวางแผนให้งานฐานรากเริ่มพร้อมกับงานสกัดเสาเข็มนะครับก็คือกิจกรรมที่2งานฐานรากจะให้เริ่มในอาทิตย์ที่4ของการทำงานพร้อมกับงานสกัดเสาเข็มโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้คนงานหรือผู้รับเหมาย่อยซึ่งเป็นชุดเดียวกันกับชุดงานสกัดเสาเข็มนั่นแหละจึงวางแผนให้เข้าทำงานพร้อมกันไปเลยนะครับต่อไปกิจกรรมที่3ก็คืองานโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กได้แก่งานคานคอดินงานพื้นแล้วก็งานเสาซึ่งกำหนดให้เริ่มตั้งแต่อาทิตย์ที่6ของการทำงานตามตารางที่พี่เป็นแสดงไว้ณขณะนี้นะครับก็คือเริ่มประมาณวันที่8เมษายนคาดว่าจะให้แล้วเสร็จภายใน1เดือนแต่ก็เผื่อวันหยุดนะครับเพราะว่าช่วงนี้จะมีช่วงสงกรานต์เผื่อคนงานหยุดไว้7วันทำให้ช่วงเวลาในการก่อสร้างในส่วนของงานโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กจะใช้เวลาทั้งสิ้น5อาทิตย์นะครับไปแล้วเสร็จวันที่15พฤษภาคมกิจกรรมที่4งานก่อผนังที่เบนจัดให้มีคนงานเพิ่ม1ชุดเป็นชุดคนงานก่อผนังและฉาบปูนนะครับโดยให้เริ่มต่อเนื่องกันไปหลังจากที่งานเทพื้นเทเสร็จแล้วพี่เบนก็จ้างคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับให้มาช่วยก่ออิฐให้แล้วเสร็จภายใน1เดือนเริ่มตั้งแต่วันที่8พฤษภาคมแล้วเสร็จวันที่7มิถุนายนกิจกรรมในส่วนที่5คืองานระบบสุขาภิบาลที่เป็นได้จัดให้มีคนงานชุดงานท่อให้เข้าก่อนที่จะมีงานเทพื้นคอนกรีตและเข้าพร้อมกับผู้สามีภรรยาชุดก่อผนังเนื่องจากอะไรงานท่อไม่ว่าจะเป็นท่อน้ำดีหรือท่อน้ำเสียจะมีการวางท่ออยู่ในพื้น
และบางส่วนก็ต้องอยู่ในผนังนะครับโดยกำหนดให้เริ่มงานตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคมแล้วเสร็จพร้อมกับงานก่อสร้างผนังในวันที่ 7 มิถุนายนกิจกรรมที่ 6 ก็คืองานหลังคาที่แบนกำหนดให้เริ่มงานหลังคาหลังจากงานพื้นและงานเสาแล้วเสร็จไปแล้ว1 อาทิตย์เพื่อให้เสามันมีกำลังนะครับสามารถรับแรงได้จากตารางจะเห็นว่างานเสาคอนกรีตเสริมเหล็กแล้วเสร็จวันที่ 16 พฤษภาคมพี่เบนวางแผนเริ่มงานหลังคาวันที่ 24 พฤษภาคมโดยประสานกับผู้รับเหมาหลังคาให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน1 เดือนพี่เบนเผื่อไว้อีก1 อาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นงานหลังคาก็ต้องแล้วเสร็จภายใน5 อาทิตย์ก็คือแล้วเสร็จภายในวันที่ 30 มิถุนายนข้ามไปที่กิจกรรมที่ 8 ก่อนนะครับก็คืองานฝ้าเพดานเริ่มวางแผนให้เข้าหลังจากที่งานหลังคาดำเนินการไปแล้ว2 อาทิตย์โดยงานฝ้าเพดานจะปิดงานได้ก็ต่อเมื่องานระบบไฟฟ้าแล้วเสร็จนะครับถ้าไปปิดฝ้าก่อนแล้วงานไฟฟ้าที่จะต้องเดินบนหลังคาแล้วเสร็จเนี่ยมันจะมีเรื่องวุ่นวายที่จะต้องมากรีดฝ้ารื้อฝ้าแล้วก็มาซ่อมฝ้าเลยเพราะฉะนั้นงานไฟฟ้าแล้วก็งานเทสไฟฟ้าต้องให้มันเรียบร้อยก่อนถึงค่อยปิดฝ้านะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของก่อนที่จะปิดฝ้าเราก็จะต้องจัดหาชุดช่างไฟฟ้าเข้ามาดำเนินการในกิจกรรมที่ 7 นะครับก็คืองานระบบไฟฟ้าจะเห็นว่าเมื่อดำเนินการมาถึงประมาณ 50% ของระยะเวลาการก่อสร้างของโครงการเนี่ยหรือประมาณปลายเดือนพฤษภาถึงเดือนมิถุนาที่เห็นในตารางจะมีการลงทุนในส่วนที่จะต้องซื้อวัสดุจัดหาคนงานจัดหาเครื่องจักรเข้ามาดำเนินการเยอะแยะมากมายเลยทำให้ผลงานและการลงทุนเพิ่มขึ้นมากซึ่งเดี๋ยวพี่เบนจะอธิบายนะครับให้เห็นภาพได้ชัดเจนในส่วนของกราฟ S-curve นะครับการวางแผนปฏิบัติงานที่ดีจำเป็นต้องนึกถึงสภาพแวดล้อมและสภาพทางธรรมชาติด้วยนะครับจะเห็นว่าในการก่อสร้างบ้านหลังนี้มันจะติดหน้าฝนตั้งแต่เดือนมิถุนากรกฎาแล้วก็เดือนสิงหาคมนะครับดังนั้นจึงต้องมีการเร่งงานหลังคาให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุดเพื่อให้สามารถก่อสร้างได้แม้ช่วงขณะที่ฝนจะตกนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจุดดีก็คือสามารถที่จะเก็บวัสดุอุปกรณ์ไว้ภายในพื้นที่ก่อสร้างหรือภายในบ้านที่เรากำลังก่อสร้างได้เมื่อเรามีหลังคาแล้วนะฮะต่อไปเป็นกิจกรรมที่ 9 ก็คืองานทาสีแล้วก็กิจกรรมที่ 10 งานปูกระเบื้องห้องน้ำต่อด้วยกิจกรรมที่ 11 งานทาสีภายนอกนะครับก็จะถูกกำหนดให้ดำเนินการในลำดับถัดมาปิดท้ายด้วยการติดตั้งสุขภัณฑ์แล้วก็ประตูหน้าต่างนะครับก็จะทำให้งานบ้านชั้นเดียวหลังนี้แล้วเสร็จลงไปได้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมทั้งหมด13 กิจกรรมนะครับซึ่งจะต้องดำเนินการผลักดันให้เป็นไปตามแผนงานแล้วก็ระยะเวลาเริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดนะครับจะเห็นว่าพี่เบนจะให้ความรู้สึกนะครับในการวางแผนว่าวันเริ่มจะเป็นวันไหนวันสิ้นสุดของแต่ละกิจกรรมจะเป็นวันไหนแล้วก็ช่วงเวลาในการดำเนินการในแต่ละกิจกรรมเนี่ยจะใช้ระยะเวลากี่วันนะครับจะต้องมีความรู้สึกใส่ความรู้สึกนี้เนี่ยลงไปในการควบคุมหรือการวางแผนการทำงานหรือการจัดทำแผนการทำงานแบบบาร์ชาร์ตด้วยนะครับในส่วนของการที่จะตรวจเช็คความสัมพันธ์และลำดับขั้นของกิจกรรมนั้นจะต้องมีการใส่น้ำหนักของการทำงานเป็นเปอร์เซ็นต์ตามมูลค่างานในกิจกรรมนั้นๆลงไปด้วยนะครับเพื่อประโยชน์ในการที่จะควบคุมติดตามให้ได้ผลงานในแต่ละวันแต่ละอาทิตย์ให้เป็นไปตามแผนตัวอย่างการใส่น้ำหนักหรือการวางแผนการทำงานในแต่ละอาทิตย์ที่เป็นขอยกตัวอย่างในกิจกรรมที่1นะครับก็คืองานตอกเสาเข็มโดยกระจายจากมูลค่างานเสาเข็มนะครับคิดเป็นมูลค่า 150,000 บาทหรือคิดเป็น 7.25% ของมูลค่างานทั้งหมดนะครับหลักวิธีการกระจายเปอร์เซ็นต์ของผลงานในแต่ละอาทิตย์พี่เบนก็จะนึกถึงขั้นตอนการทำงานจริงได้แก่อาทิตย์แรกวันที่1ถึงวันที่7ก็จะมีการวางแผนในการขนส่งวัสดุมาที่หน้างานคิดกระจายผลงานในอาทิตย์แรกที่ 1.45% ของมูลค่างานทั้งหมดส่วนอาทิตย์ที่2และอาทิตย์ที่3วางแผนให้ทำการตอกเสาเข็มโดยกำหนดอัตราการทำงานไว้ให้ได้ไม่ต่ำกว่า2ต้นต่อวันกระจายเปอร์เซ็นต์ของผลงานในอาทิตย์ที่2ไว้ที่ 1.81%อาทิตย์ที่3มีผลงานการตอกเข็มที่ 2.17% ส่วนอาทิตย์ที่4งานสกัดเสาเข็มให้เปอร์เซ็นต์ของผลงานไว้ที่ 1.81% รวม4อาทิตย์ของงานเสาเข็มก็จะได้ผลงานที่ 7.25% พอดีนะครับในการตรวจเช็คความสัมพันธ์และการจัดลำดับขั้นตอนของกิจกรรมนั้นในแต่ละบาร์ชาร์ตของแต่ละกิจกรรมหรือการกำหนดวันเริ่มต้นและสิ้นสุดของแต่ละกิจกรรมอัตราการทำงานจะมีส่วนสำคัญในการกำหนดช่วงระยะเวลาของแต่ละกิจกรรมนั้นที่เบนขอยกตัวอย่าง
การตรวจสอบอัตราการทำงานเพื่อกำหนดช่วงเวลาการทำงานของงานก่อผนังซึ่งจากสถิตินะครับคนงาน2คนคู่สามีภรรยาเนี่ยจะสามารถก่อสร้างผนังได้ประมาณ 8-10 ตารางเมตรต่อวันงานผนังมีทั้งสิ้น225 ตารางเมตรพี่เบนก็เลยกำหนดไว้ว่างานก่อผนังจะต้องทำให้แล้วเสร็จภายใน30 วันหรือ1 เดือนนะครับเมื่อเราได้เข้าใจพื้นฐานและตัวอย่างในการทำแผนงานในลักษณะของบาร์ชาร์ตหรือแก๊งชาร์ตไปแล้วนะครับเพื่อให้สามารถติดตามความคืบหน้าของแผนงานว่ามีความคืบหน้ามากกว่าหรือล่าช้ากว่าแผนหรือแม้แต่แผนการเบิกเงินเนี่ยว่าผลงานที่ทำได้จะเบิกเงินในแต่ละเดือนได้เท่าไหร่จะต้องหาวิธีในการติดตามนะครับซึ่งเครื่องมือที่ใช้ในการติดตามแผนและผลงานสะสมในแต่ละเดือนในที่นี้เราก็จะต้องมีการสรุปนะครับในส่วนของเปอร์เซ็นต์ของการทำงานและมูลค่างานลงไปในท้ายของตารางบาร์ชาร์ต S curve นะครับโดยการที่เราจะต้องมีการรวมนะครับผลงานที่เป็นเปอร์เซ็นต์ในแต่ละกิจกรรมนะครับรวมลงมาในตามแนวดิ่งก็จะได้ผลงานในแต่ละอาทิตย์แล้วก็แต่ละเดือนเมื่อทำการรวมสะสมไปจนถึงอาทิตย์สุดท้ายหรือเดือนสุดท้ายก็จะเห็นนะครับว่าแผนงานสะสมในอาทิตย์แรกจนถึงอาทิตย์สุดท้ายเป็นเท่าไหร่นะครับในที่นี้จะแสดงไว้ในแถวที่81และ82ของตาราง Excel นะครับก็จะทำให้ทราบผลงานในแต่ละอาทิตย์และแผนงานสะสมจนกระทั่งถึงอาทิตย์สุดท้ายของการทำงานนะครับตอนนี้เมื่อเราได้แผนการทำงานตามที่เราวางแผนไว้แล้วลำดับขั้นต่อไปก็จะเป็นการจัดทำผลงานที่เราสามารถทำงานได้จริงในงานก่อสร้างโดยในที่นี้พี่เบนจะขอตัดผลงานณวันที่30 เมษายน 2564เพื่อให้ทราบสถานะของโครงการว่าเร็วหรือช้ากว่าแผนอย่างไรโดยพี่เบนจะทำการขีดเส้นสีแดงในแนวดิ่งลงมา1เส้นนะครับเพื่อแสดงให้เห็นชัดเจนว่าเราต้องการที่จะตัดผลงานและต้องการที่จะรวมตัวเลขของผลงานในตาราง Excel ณวันที่30 เมษายนนะครับก็คือขีดดิ่งลงมาตรงวันที่30 เมษายนเลยจากนั้นให้ใส่ผลงานตามที่ลงไว้ในบันทึกประจำวันทุกวันรวมกันในแต่ละอาทิตย์ลงไปในแต่ละกิจกรรมซึ่งณวันที่30 เมษายนดำเนินการตอกเสาเข็มแล้วเสร็จดำเนินการในส่วนของงานฐานรากคอนกรีตเสริมเหล็กแล้วเสร็จและกำลังอยู่ระหว่างการดำเนินการในส่วนของงานคานคอดินพื้นและงานเสาคสล.ในข้อเท็จจริงนั้นในการใส่ผลงานจะต้องดำเนินการสรุปผลของการทำงานและใส่ข้อมูลทุกอาทิตย์เมื่อใส่ผลงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ใช้วิธีการรวมกันในแต่ละอาทิตย์ซึ่งแสดงไว้ในตาราง Excel นะครับรวมกันเป็นแนวดิ่งลงมาที่ช่องผลงานสะสมในแต่ละอาทิตย์ในแต่ละเดือนซึ่งการแสดงเฉพาะผลงานสะสมในตาราง Excel แบบบาร์ชาร์ตอาจทำให้เห็นผลงานความคืบหน้าหรือสถานะของโครงการได้ไม่ชัดเจนจึงต้องหาวิธีการที่จะทำให้ทราบความเคลื่อนไหวหรือทราบสถานการณ์ของงานนะครับโดยเราจะใช้ลักษณะการแสดงเป็นเชิงเส้นในส่วนของแผนงานและผลงานซึ่งสมัยก่อนพี่เบนเคยใช้กระดาษกราฟแล้วก็เอามาพล็อตในแต่ละอาทิตย์แต่ละเดือนนะครับซึ่งจะใช้เวลานานมากแต่โปรแกรม Microsoft Excel ได้ให้ความสะดวกโดยมีฟังก์ชันในการสั่งให้แสดงกราฟ S curve ของผลการทำงานและผลการทำงานสะสมจะเห็นว่ามันจะเพิ่มอีกมิติหนึ่งขึ้นมาแสดงให้เห็นชัดเจนเลยว่าผลงานณวันที่30 เมษายนมีความคืบหน้า 26.98% จากแผนที่วางไว้ 23.09% ในช่วง2อาทิตย์แรกของการทำงานตอกเสาเข็มนะครับงานขนเสาเข็มล่าช้าทำให้ตอกเสาเข็มช้ากว่าแผนงานจึงทำให้เส้นสีแดงซึ่งเป็นเส้นที่แสดงผลการทำงานจริงต่ำกว่าเส้นสีน้ำเงินซึ่งแสดงแผนการทำงานแต่เมื่อเวลาผ่านไปอาทิตย์ที่3จนถึงอาทิตย์ที่8เราสามารถเร่งงานได้นะครับพบว่าผลการทำงานสามารถดำเนินการได้มากกว่าแผนที่วางไว้ S curve นอกจากจะแสดงมิติให้เห็นและเข้าใจมากขึ้นถึงสถานะของโครงการ S curve ยังช่วยวิศวกรหรือผู้บริหารโครงการในการวางแผนจัดการทรัพยากรทั้ง5ได้แก่การสั่งซื้อวัสดุการจัดหาเครื่องจักรการจัดหาแรงงานการหาเงินลงทุนหรือแม้แต่การที่จะหาวิธีการทำงานและขั้นตอนการทำงานที่ดีที่สุดที่เหมาะสมที่สุดนะครับก็จะสามารถแสดงได้ว่าเราจะต้องเร่งรัดงานจะต้องมีการเบิกเงินรายเดือนให้เหมาะสมอย่างไร
ถ้างานล่าช้าหรือทรัพยากรต่างๆไม่เพียงพอจะต้องหาคนมาเพิ่มอย่างไรนะครับหรือแม้แต่การวางแผนให้ทราบว่าในอาทิตย์หน้าหรือเดือนถัดไปจะถึงกำหนดเวลาที่จะต้องจัดหาทรัพยากรต่างๆเข้ามาเริ่มดำเนินการในกิจกรรมต่างๆเมื่อไหร่นะครับซึ่งโดยทั่วไปแล้วลักษณะของกราฟเชิงเส้นนี้จะแสดงออกมาคล้ายรูปตัว S นะครับทำให้เราเรียกง่ายๆกันว่า S curve โดยคำอธิบายสั้นๆให้เข้าใจได้ง่ายๆก็คือช่วงแรกของการทำงานจะลงทุนน้อยเนื่องจากมีกิจกรรมในการทำงานยังไม่มากเช่นยังมีเพียงการสั่งเสาเข็มการตอกเสาเข็มจึงทำให้ความชันของกราฟเชิงเส้นมันยังมีความชันที่น้อยอยู่คล้ายจุดเริ่มต้นของการเขียนตัว S นะครับแต่เมื่อระยะเวลาผ่านไปกิจกรรมต่างๆจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเงินลงทุนสำหรับทรัพยากรต่างๆที่ต้องจัดหาเข้ามาดำเนินการก่อสร้างก็ต้องมากขึ้นเรื่อยๆทำให้กราฟเชิงเส้นมีความชันของผลงานสะสมมากขึ้นลักษณะความชันของช่วงการทำงานช่วงกลางก็จะมีความชันมากขึ้นทำให้กราฟเชิงเส้นมีความชันของผลงานสะสมลักษณะของความชันก็จะเหมือนความชันของช่วงกลางของตัว S นะครับและในช่วงสุดท้ายของโครงการกิจกรรมต่างๆเริ่มดำเนินการแล้วเสร็จไปเกือบทั้งหมดแล้วเหลือแต่เพียงงานติดตั้งอุปกรณ์ได้แก่สุขภัณฑ์แล้วก็ประตูหน้าต่างการทำงานหรือการลงทุนก็จะน้อยลงความชันก็จะน้อยลงกราฟทั้งหมดใน3ช่วงได้แก่ช่วงเริ่มต้นช่วงกลางและช่วงท้ายก็จะพล็อตออกมาในลักษณะคล้าย S curve เราก็จึงเรียกว่า S curve อย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับว่าโปรแกรม Excel มีฟังก์ชันในการแสดงข้อมูลในลักษณะของ S curve ให้น้องๆไปกดที่แทรกนะครับจากนั้นไปกดที่ดีไซน์แผนภูมิแล้วกดเลือกลักษณะของกราฟที่ต้องการนะครับในที่นี้พี่เบนก็ไปกดที่กราฟแสดงผลในลักษณะของ S curve นะครับซึ่งเป็นกราฟที่แสดงแผนและผลงานสะสมจากนั้น Excel นะครับก็จะแสดงกราฟขึ้นมาในตัว Spreadsheet นะครับเราก็เลื่อนตัวกราฟ S curve มาที่ตารางบาร์ชาร์ตนะครับจัดอัตราส่วนให้เหมาะสมสวยงามนะครับก็จะได้เป็นตารางบาร์ชาร์ตกับ S curve เพื่อให้เจ้าของโครงการแล้วก็ผู้รับเหมารวมถึงวิศวกรใช้เป็นเครื่องมือในการควบคุมและติดตามงานเพื่อให้การดำเนินการเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ให้งานมันเป็นไปตามแบบให้งานมีคุณภาพที่ดีเกิดประโยชน์สูงสุดทั้งด้านความสะดวกรวดเร็วความต่อเนื่องของการก่อสร้างและจะต้องประหยัดนะครับยิ่งเป็นผู้รับเหมาก็จะต้องให้งานมีกำไรพี่ช่างเบนหวังว่าน้องๆและเพื่อนๆจะได้รับความรู้ที่พี่เบนได้ให้ประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับเครื่องมือที่จะใช้ในการควบคุมและติดตามเวลามีงานก่อสร้างนะครับในส่วนของบาร์ชาร์ตกับ S curve ซึ่งดำเนินการจัดทำโดย Excel จะเป็นวิธีง่ายๆนะครับแล้วก็ครบถ้วนสามารถที่จะนำไปใช้ในโครงการก่อสร้างได้ที่ว่าน้องๆและเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากประสบการณ์ที่พี่เบนได้นำมาแชร์ได้นำมาสอนในวันนี้นะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ